เราอาจไม่มีประวัติว่าคนในครอบครัวเป็นมะเร็งแต่ถ้าเผื่อลองถามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไปว่ามีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งไหมอาจจะไม่ได้คำตอบว่าเป็นแต่ถ้าถามว่าเคยมีคนในครอบครัวเป็นฝีในร่างกายไหมสวัสดีครับผมนายแพทย์อัศวเดชแสนบัวเป็นแพทย์รังสีรักษาและมะเร็งวิทยาแล้วก็เป็นแพทย์แอนตี้เอจจิ้งที่โรงพยาบาลพาราซีพระราม 2ครับโรงพยาบาลพาราซีพระราม 2ก็เดิมเป็นโรงพยาบาลที่เน้นในเรื่องการรักษาเกี่ยวกับของแอนตี้เอจจิ้งต่างๆครับเรามีนวัตกรรมหลากหลายที่เกี่ยวกับการชะลอวัยของคนนะครับซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลพาราซีพระราม 2เล็งเห็นว่าปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนทั่วไปก็คือเรื่องของการเป็นมะเร็งนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่ามะเร็งเนี่ยอยู่ห่างเราไม่เป็นหรอกถึงแม้ว่าเราอาจไม่มีประวัติว่าคนในครอบครัวเป็นมะเร็งแต่ถ้าเผื่อลองถามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไปว่ามีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งไหมอาจจะไม่ได้คำตอบว่าเป็นแต่ถ้าถามว่าเคยมีคนในครอบครัวเป็นฝีในร่างกายไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยทั่วไปจะเรียกมะเร็งว่าเป็นฝีซึ่งพอมาคำว่ามะเร็งเนี่ยเพิ่งมาในยุคหลังๆนั่นเองเมื่อยุคหลังๆเนี่ยการแพทย์ทั่วไปเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยการรักษาของเราจะเป็นการรักษาทางแพทย์แผนไทยเราจะเรียกมะเร็งว่าเป็นฝีถ้าเผื่อเราลองย้อนกลับไปถามทางครอบครัวเราเนี่ยก็ถึงจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีประวัติในการเป็นมะเร็งจริงพอพูดถึงเรื่องการรักษามะเร็งแล้วก็ต้องย้อนกลับไปดูว่ามะเร็งเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่าเราต้องรักษาให้มันตรงเหตุมะเร็งเกิดจากการที่ตัว DNA หรือยีนในร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงของยีนตัวนี้อยู่แล้วแต่ว่าร่างกายเรามีการกำจัดยีนพวกนี้ด้วยนวัตกรรมต่างๆของร่างกายเราเองอาจจะเป็นมีตัว NK เซลล์ที่มาคอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมพวกนี้มียีนที่มายับยั้งการเกิดกระบวนการพวกนี้ซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของร่างกายเราแต่ที่มะเร็งมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำงานผิดปกติมันไม่สามารถตรวจสอบว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นมะเร็งมันก็เลยปล่อยให้มีการเจริญเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นก้อนจนกลายเป็นโรคอย่างที่เราทีนี้การรักษาอย่างแรกเลยต้องรู้ว่าเป็นมะเร็งจริงไหมเพราะว่าบางทีอาจจะเห็นว่าเป็นก้อนแต่อาจจะเป็นแค่เนื้องอกเฉยๆไม่ใช่มะเร็งนวัตกรรมการตรวจเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีแต่การตัดแล้วก็ไปส่องกล้องทีนี้นอกจากตัดแล้วก็ไปส่องกล้องแล้วเนี่ยมันต้องมีการตรวจยีนด้วยเพราะว่าการรักษาปัจจุบันเนี่ยเรารักษาตรงจุดก็คือเป็นโรคมะเร็งชนิดนี้มียีนตัวนี้ต้องใช้ยานี้รักษาอันนี้คือตอนที่รู้ว่าเป็นโรคแล้วทีนี้ก่อนจะเป็นโรคเราจะดูยังไงย้อนกลับไปว่าตอนที่เราเป็นมะเร็งเนี่ยหรือก่อนจะเป็นมะเร็งเนี่ยมีเม็ดเลือดขาวที่จะไปกำจัดตัวมะเร็งที่มันสารก่อมะเร็งหรือมะเร็งที่มันร่องรอยอยู่ในเลือดเดี๋ยวนี้เรามีนวัตกรรมที่สามารถตรวจตั้งแต่ก่อนเป็นมะเร็งได้ก็คือการตรวจก่อนที่จะเป็นมะเร็งก็คือภาวะปกติของร่างกายเนี่ยตัวเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยหรือเราเรียกว่าตัวเนี้ยมัคโครฟาจเราเรียกว่ามัคโครฟาจตัวเนี้ยถ้าเผื่อไม่มีอะไรในร่างกายที่ผิดปกติมันก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าวันดีคืนดีเราร่างกายปกติไม่มีไข้แต่ว่าตัวมัคโครฟาจทำงานเริ่มผิดปกติแล้วเพราะว่าเราปกติแต่ทำไมมัคโครฟาจมันยังทำงานแสดงว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีการเรียกว่าการอักเสบเล็กน้อยเกิดขึ้นทีนี้ก็พอเรารู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วเราต้องรู้ระยะด้วยมันเป็นสเต็ปไประยะของโรคเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงส่วนมากตามไกด์ไลน์ต่างๆเราจะใช้ภาพถ่ายทางรังสี
ก็จะมีทั้งตัว CT MRI หรือ PET สแกนก็แล้วแต่เพื่อมาบอกระยะโรคแล้วก็การรักษาตามระยะต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างไปว่าแล้วแต่ว่าอยู่ในระยะไหนเช่นระยะที่1ระยะที่2อาจจะผ่าตัดก็จบแล้วก็ติดตามการรักษาไปแต่ว่าระยะที่3ที่4เนี่ยนอกจากผ่าตัดแล้วเนี่ยมันไม่พอต้องมีการรักษาอาจจะมีทั้งฉายรังสีหรือว่าให้เคมีบำบัดหรือบางคนก็ต้องไปให้ตัวยาพุ่งเป้าหรือเรียกว่า target therapy หรือ immunotherapy ต่อสำหรับทางพานาซีนะครับเรามีการรักษาที่มาช่วยเสริมช่วยเพิ่มเติมการรักษาทางแผนปัจจุบันที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของเราก็คือการรักษาด้วยองโคเทอร์เมียหลายคนอาจจะสงสัยว่าองโคเทอร์เมียคืออะไรองโคเทอร์เมียคือการรักษาโดยการให้คลื่นไปที่ตำแหน่งที่เป็นเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะแล้วก็พอคลื่นนี้ไปโดนเซลล์มะเร็งก็จะเกิดการกักเก็บความร้อนเกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วตัวอวัยวะปกติของเราล่ะโดนความร้อนมันจะเป็นอะไรไหมตัวองโคเทอร์เมียเนี่ยเราจะทำให้ร่างกายคนเป็นเหมือนสนามแม่เหล็กขึ้นมาพอตัวเซลล์ปกติของร่างกายเนี่ยมันจะมีการเรียงต่อๆกันมีการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะพอตัวคลื่นนี้ส่งผ่านตัวเซลล์ปกติคลื่นนี้ก็จะผ่านไปเองผ่านทะลุตัวไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะไม่มีการสื่อสารระหว่างข้างเคียงของเซลล์ว่าเหมือนมันเป็นแบบเราเป็นแบบเอกเทศตัวใครตัวมันพอคลื่นนี้ส่งไปที่ตัวเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์มะเร็งที่เป็นเอกเทศเนี่ยมันจะเกิดการกักเก็บพลังงานเกิดขึ้นพอมันกักเก็บพลังงานเกิดขึ้นก็จะเกิดความร้อนขึ้นภายในเซลล์พอเกิดความร้อนขึ้นภายในเซลล์เนี่ยเซลล์มะเร็งก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะเกิดการแตกตัวที่เรียกว่าเป็นอะพอปโทซิสหรือเราเรียกชื่อว่าเป็นโปรแกรมสั่งตายของเซลล์พอเกิดตัวเซลล์ที่มันแตกออกมาเนี่ยเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยที่เดิมเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเป็นเซลล์มะเร็งก็จะเริ่มเอะใจว่าตัวเนี้ยคือมะเร็งแล้วนะเราต้องไปกำจัดพอมันกำจัดเสร็จปุ๊บมันก็เม็ดเลือดขาวก็จะไปสื่อสารเพื่อนๆว่าตัวเนี้ยเป็นมะเร็งก็จะช่วยกันมากำจัดเซลล์ตัวนี้เกิดขึ้นทำให้ก็คือพูดง่ายๆก็คือตัวองโคเทอร์เมียเนี่ยจะมีกลไกหลักๆอยู่2อย่างก็คืออันดับแรกเลยก็คือทำให้เซลล์มะเร็งตายด้วยความร้อนอันดับที่2เลยไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้มากินเซลล์มะเร็งทั้ง2อย่างก็คือตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยพอมันแตกตัวออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเซลล์ที่มีตัวไซโตพลาสม์เรียกว่าเป็นมีเยื่อหุ้มเซลล์มีไซโตพลาสม์แล้วก็เหมือนจะตามระบบอิมมูนของร่างกายก็คือปกติเนี่ยตัวถ้าเป็นมะเร็งก็คือตัวระบบเม็ดเลือดขาวของร่างกายไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นมะเร็งพอเซลล์มะเร็งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็เอะใจแล้วว่าตัวนี้เป็นมะเร็งก็คือมันทั้ง2อย่างก็คือถ้าเผื่อเซลล์ไม่เกิดการแตกตัวเม็ดเลือดขาวก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นมะเร็งคืออย่างที่บอกว่าเซลล์ปกติของร่างกายมันจะอยู่ชิดกันแล้วก็สื่อสารกันว่าเราเป็นพวกเดียวกันเวลามีคลื่นตัวนี้ส่งผ่านมาก็มันก็เลยส่งผ่านต่อไปได้เพราะว่ามันไม่มีการกักเก็บพลังงานเกิดขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องของตัวคลื่นตัวรังสีพวกนี้เราจะมีการถ้าเป็นของทางรัฐบาลเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบตัววัดระดับรังสีอย่างเช่นห้องเอ็กซเรย์เราจะมีป้ายไทฟอยด์เรียกว่ามีต้องอันตรายจากรังสีอะไรพวกนี้ก็คือว่าอันนั้นคือหลักพลังงานดูที่หลักพลังงานถ้าเป็นเครื่องเอ็กซเรย์พลังงานเราจะเป็นระดับกิโลโวลต์ kV แต่ถ้าเป็นตัวรังสีรักษาที่เอาไว้ยิงมะเร็งอาจจะเป็นระดับเมกะโวลต์คือระดับหลักล้านตัวเครื่องนี้พลังงานน้อยกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ก็คือมันพูดง่ายๆก็คือมันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อเซลล์ปกติของร่างกาย